พุทธเจ้าทั้งปวงโลกเราทั้งสิ้นไม่ได้เป็นอะไรเลยนอกจากเป็นเพียงจิตหนึ่งนอกจากจิตหนึ่งแล้วไม่ได้มีอะไรตั้งอยู่เลยจิตหนึ่งซึ่งปราศจากการแต่งตนนี้เป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นและไม่อาจจะถูกทำลายได้เลยมันไม่ใช่ของมีสีเขียวหรือสีเหลืองและมันมีทั้งรูปมันมีทั้งการปรากฏมันไม่ถูกนับรวมอยู่ในบรรดาสิ่งต่างที่มีการตั้งอยู่มันมีการตั้งอยู่เมื่อจะลงความเห็นว่าเป็นของใหม่หรือของเก่ามันไม่ใช่ของยาวของสั้นของใหญ่ของเล็กตรงนี้ก็มันอยู่เนื้อขอบเขตเนื้อการรับเนื้อการตั้งชื่อเนื้อการทิ้งเรื่องรอยไว้หรือเนื้อการเปรียบเทียบทั้งหมดทั้งสิ้นจิตนี้เป็นสิ่งซึ่งเราเห็นว่าสังสารเราอยู่ที่ไหนเราจึงลองไปใช้เหตุผลว่ามันเป็นอะไรจึงเป็นกับมันแค่ดูสิเราจะลงไปสู่ความผิดพลาดทันทีสิ่งนี้มันเป็นเหมือนกับการว่าอันไปสู่จากขอบหรือสิ่งบ้านซึ่งไม่อาจอย่างหรือว่าได้จิตนี้ตรงนั้นเป็นผิดพลาดไม่มีต่อต่างระหว่างผิดพลาดกับสัตว์โลกทั้งหลายเพียงแต่ว่าสัตว์โลกทั้งหลายไปยึดมั่นไปยึดคำต่างๆเสียเพราะนั้นเขาจึงแสวงหาพุทธวจนะไปมากการแสวงหาของสัตว์นั้นมันเองทำก็ทราบจากพุทธวจนะการทำสิ่งนี้เท่ากับการใช้สิ่งซึ่งเป็นพุทธะให้เพื่อแสวงหาพุทธะและการใช้จิตให้เพื่อจับเสียจิตแม้ว่าเขาเหล่านั้นจะพยายามถึงจุดความสามารถของเขาอยู่ตั้งตัดหนึ่งเป็นเขาจะสามารถหลุดถึงพุทธภาวะได้เลยเขาไม่ได้ว่าพาเขาเองจนไปหยุดความคิดถึงแต่งและหมดความกระวนกระวายเพราะการแสวงหาเกี่ยวกับนั้นพุทธะก็จะปรากฏขึ้นหน้าเขาเพราะจิตนี้ก็คือพุทธะนั่นเองที่จะคือสิ่งมีชีวิตของเราทั้งปวงนั่นเองถึงนี้เมื่อปรากฏอยู่ที่จะไม่รู้จักจะเป็นสิ่งเล็กน้อยก็หาไม่เมื่อปรากฏอยู่ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายจะเป็นสิ่งใหญ่หลวงก็หาไม่นับการมันเป็นตาดีตาเป็นอุตริการเป็นข้อวัดปฏิบัติที่สดท้ายเป็นอีกสิ่งหนึ่งมากก็ดีหรือการได้ยินมากมายนักมันเพื่อนเหมือนที่เหมือนมุกสาวในน้ำของทานแล้วก็ดีเรานี้นั่นเป็นจุดยึดถือถ้าเราเป็นผู้สมบูรณ์โดยสัจจะพื้นฐานในทุกๆกรณีอยู่แล้วที่เป็นจิตหนึ่งหรือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับที่ทานทั้งหลายอยู่แล้วเราก็มีความพยายามจะเพิ่มเติมอะไรมันจะสิ่งดีอยู่แล้วนั้นด้วยกันเป็นวัตถุดิบต่างๆซึ่งเราทำมาแล้วนั้นมันคือเมื่อเราโอกาสอำนวยให้ทำก็ทำมันไปและเมื่อโอกาสทานไปแล้วอยู่เฉยๆก็แล้วกันถ้าเรายังไม่ต้องหนักยังอึดอัดลงไปว่าคิดนั้นคือคิดว่าก็ดีแล้วเราไปยึดมันถือมันไปยึดทำต่างๆอยู่ก็ดีภาวะปฏิบัติต่างๆอยู่ก็ดีแล้วก็ที่การเป็นกุศลต่างๆอยู่ก็ดีเราความคิดของเราไปทางคิดยังคงคิดพลาดอยู่ไม่ต้องร้องทะเลาะกันกับทางกันโน้นไปเลยคิดมันนี้ตรงนั้นเป็นจิตพะมีจิตพะเป็นใบที่ไหนอีกมันมีจิตเป็นใบที่ไหนอีกมันเกินกว่าอะไรกันเป็นเดียวกับความบ้าคือมันไม่มีรูปร่างและประกอบการใดๆเลยการใช้จิตของเราซึ่งความคิดฝันไปต่างๆนั้นถ้าการละละทิ้งเนื้อหาอันเป็นสาระที่ว่าแล้วไปฝึกทำตัวเองอยู่ก็ได้ทำสิ่งเหมือนกับเปลือกคือทางซึ่งมีอยู่ตลอดกาลนั้นไม่ใช่คือทางของความยึดมั่นที่มันการปฏิบัติตามสงบและการเป็นขอว่าปฏิบัติที่พวกเขาพึงกันอีกสิ่งที่เหมือนนั้นไม่ควรด้วยเจตนาที่จะไปเป็นที่พระจะเป็นเหมือนนั้นเป็นการปฏิบัตินึกถึงมาเชื่อพันละพันแต่พระทรงมีอยู่ตลอดกาลต้องกล่าวและมันหาใช้อุตสาหะลึกถึงด้านด้วยการปฏิบัติถึงทันสมัยใหม่เรื่องมันควรจะเป็นเรื่องตาต่อจิตมันนั้นแล้วมันมีอะไรที่จะต้องมันลึกถึงอะไรมีหลักที่ท่านก็จริงถ้าเราจะลดทั้งหลายโดยที่คิดไม่ถึงตรงนั้นมันมีอะไรที่นอกจากที่แล้วจิตเป็นนั้นก็แค่ว่าซึ่งภายในนั้นมันมีความสับสนและความไม่ดีต่างๆบางจะเห็นได้ในเมื่อว่าคิดทางกายที่ว่านั้น
ย่อมส่องแสงประดาทั้งสี่ในโลกเพราะว่าเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นย่อมให้ความกลางทั่วทั้งสิ้นโลกความว่างที่เขาถึงมันจะไม่ได้กลางขึ้นและเมื่อพระอาทิตย์ตกความว่างก็ไม่ได้มืดลงปรากฏการของความว่างและความมืดย่อมสะเทือนขึ้นกับประกันเพราะธรรมชาติของความว่างนั้นยังคงไม่เปลี่ยนแปลงอยู่นั่นเองจิตของสุภะและของสโลกทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้นให้มองดูสุภะว่าเป็นผู้แสดงออกถึงความปรากฏของสิ่งที่บริสุทธิ์ผ่องใสหรือแจ่มจะดีหรือมองดูสโลกทั้งหลายว่าเป็นผู้แสดงออกถึงความปรากฏของสิ่งที่โง่เง่ามืดมัวและมีอาการโศกเศร้าจะดีความรู้สึกนึกคิดเหล่านี้อันเป็นผลเกิดมาจากความยึดมั่นถือมั่นนั้นจะตั้งเราเสียจากสังเวยอันเป็นสุดถึงแม้ว่าเราจะได้ปฏิบัติมาตลอดชีวิตนั้นในที่ยังสำเร็จไม่กลายมันนั่งคงคาแล้วก็ตามมีแต่คิดหนึ่งนี้จะนั่งไม่มีสิ่งอื่นใดแม้แต่อนุภาพเดียวที่จะอิงอาศัยได้เพราะจิตมันเองคือจิตธาตุที่พวกเราเป็นผู้นักศึกษาเรียนฟังของโน้นถ้าไม่ลืมตาต่อสิ่งซึ่งเป็นสาระกล่าวคือจิตที่พวกเราจะคิดบังคิดมันเสียด้วยความคิดถึงตอนของเราเองพวกเราจะสอนหาสิทธิ์หน้าตัวเราเองพวกเราจะยังคงยึดมั่นที่นั่นไปทำทั้งหลายต่อการปฏิบัติมาบุญต่างๆและสิ่งอื่นๆทั้งเหล่านั้นทั้งหมดนี้เป็นอันตรายไม่ใช่เรื่องทางอันนำไปสู่ความรู้อันสูงสุดนั้นไปอย่างใดเลยเมื่อแท้จริงสูงสุดสิ่งนี้โดยภายในแล้วย่อมเหมือนกับภายในหรือก้อนหินที่ภายในนั้นปราศจากความเคลื่อนไหวไม่โดยภายนอกแล้วย่อมเหมือนกับความว่างกล่าวที่ปราศจากขอบเขตและสิ่งกีดขวางใดๆสิ่งนี้ไม่มีใครขึ้นไปนั่นทำหรือไปทางไม่มีที่ตั้งเฉพาะไม่มีรูปร่างและไม่อาจจะหายไปได้เลยจิตนี้มันยึดติดซึ่งเป็นความคิดซึ่งแต่งมันเป็นสิ่งที่มีปัญหาไปจากการเกี่ยวข้องกับรูปร่างโดยสิ้นเชิงฉะนั้นพระพุทธเจ้าทั้งหลายและชาวโลกทั้งปวงก็เป็นสิ่งนั้นพระพุทธเจ้าควรจะสามารถปลดปล่อยตนเองออกเสียจากความคิดซึ่งแต่งนั้นเพื่อเราจะประสบความสำเร็จทุกอย่างเพราะอันที่แท้จริงก็คือจิตนั่นเองซึ่งถ้าเราไปจากมันแล้วมันจะไม่มีหลักธรรมใดๆเลยจิตนี่แหละคือหลักธรรมซึ่งถ้าเราไปจากมันแล้วก็ไม่ใช่จิตแต่จิตนั้นโดยตัวมันเองก็ไม่ใช่จิตแต่ถึงตรงนั้นมันก็ยังไม่ใช่มันคือจิตการที่เรากล่าวว่าจิตนั้นไม่ใช่จิตตรงนี้นั่นแหละหมายความถึงบางสิ่งที่มีอยู่จริงตรงนี้มันอยู่ในว่าทั้งคู่เราจึงเลิกละทางคิดและความอธิบายเสียหมดทิ้งเมื่อนั้นเราอาจกล่าวได้ว่าครองคนทั้งคู่จะได้ถูกศรัทธาไปแล้วคือสมจิตก็คือเกิดความขึ้นถึงแล้วจิตนี้คือจิตประโยชน์นี้อันบริสุทธิ์ที่มีประจำอยู่แล้วในคนทุกคนแต่ซึ่งมีความรู้สึกนึกคิดสนุกสนุกได้ทั้งหมดก็ดีพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งประกฏสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก็ดีเรื่องเป็นของแห่งธรรมชาติทั้งหมดนี้ฉะนั้นมันมีใจต่างกันเลยการต่อการทั้งหลายเกิดขึ้นจากประคิดนั้นย่อมนำเราไปสู่การต่อการทั้งหลายที่เป็นทุกข์ยึดไม่ยึดถ้าทางความเป็นพุทธะบางเดินของเรานั้นโดยความจริงอันถึงจุดแล้วเป็นสิ่งที่มีความหมายของความเป็นตัวตนแม้แต่จับประมาณเดียวนี่คือความว่างเป็นสิ่งที่มีอยู่ที่ทุกข์สงบเยือกและไม่มีอะไรเกี่ยวข้องมันเป็นสิ่งที่ติดอยู่เรื่องเลื่อนลับเรื่องลับและก็หมดความเสี่ยงทั้งนั้นเองจนเข้าไปสู่สิ่งนี้เราลึกซึ้งโดยการลืมตาต่อสิ่งนี้โดยเดียวจึงอยู่ตรงหน้าเราอย่างที่สิ่งนั้นในอัตราที่เป็นที่สำเร็จทั้งสิ้นเราจึงดีถึงที่สุดแล้วไม่มีอะไรนอกจากนี้แล้วคือจะที่สุดท้ายสิ่งสูงสุดมันว่ารวมสิ่งทุกสิ่งเข้าไว้ในตัวมันทั้งหมดนับตั้งแต่พระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้แล้วทั้งหลายเป็นที่สุดในดวงตาลงไปจนกระทั่งถึงกับประเทศที่ฝันเจ้าที่สุดจนเป็นกับเลือกกลางดีอกจำลองต่างๆเป็นที่สุดในดวงตาจนเรื่องนี้ทุกสิ่งนั้นย่อมมีส่วนแห่งความเป็นพุทธะเท่ากันหมด
จะทุกสิ่งมีเนื้อหาเป็นอันเดียวกันกับจิตหนึ่งนั้นดังนั้นสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นสิ่งที่มีเนื้อหาเป็นอันเดียวกันกับที่ผ่านไปแล้วตลอดเวลาแต่พวกเราเพียงแต่สามารถทำความเข้าใจในจิตของเราเองให้สำเร็จเราค้นพบธรรมชาติอันแท้จริงของเราเองได้ด้วยความเข้าใจว่าอันนั้นเท่านั้นนั่นก็จะเป็นที่แน่นอนว่าไม่มีอะไรที่พวกเราเป็นจริงจะต้องปัญหาแม้แต่อย่างใดเลยจิตของเรานั้นเพราะว่าทางความสงบอยู่จริงๆเป็นจากความคิดนึกถึงความเคลื่อนไหวของจิตแม้ที่แม้จะเกิดเรื่องใดจริงๆก็แท้ของมันก็จะปรากฏออกมาเป็นคนว่าแล้วเราก็จะได้พบว่ามันเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้ารู้มันไม่ได้ถึงหน้าที่อะไรในที่ไหนแม้ที่จุดเดียวมันไม่ได้ตกลงสู่การบำบัดแบบเป็นส่วนมีความเป็นอยู่หรือไม่มีความเป็นอยู่แม้แต่ประการใดเลยประเด็นที่นี้เป็นสิ่งที่เรารู้สึกไม่ได้โดยทางอายตนะเพราะจิตซึ่งเป็นธรรมชาติที่แท้ของคนเรานั้นนั่นเป็นธรรมโดยเป็นกำเนิดซึ่งไม่ได้มีใครทำให้เกิดขึ้นและไม่อาจจะถูกทำลายได้เลยเมื่อการทำปฏิกิริยาต่อสนองต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆนั้นมันเปลี่ยนรูปเป็นมันเองออกมาเป็นปรากฏการณ์ต่างๆเพื่อประโยชน์ในการพูดได้เกิดขึ้นจิตในฐานะที่เป็นตัวเป็นสัญญาแต่ขณะที่มันไม่ได้ทำการตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมที่ไม่ได้เป็นตัวเป็นสัญญาที่คิดนึกหรือสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมานั้นมันเป็นสิ่งที่อาจถูกกล่าวถึงในการที่จะบัญญัติว่ามันเป็นความมีอยู่เรื่องไปส่วนนั้นอยู่เรื่องไปส่วนนั้นอยู่แม้ในขณะที่มันทำหน้าที่การสิ่งต่างๆขึ้นมาในขณะที่ตอบสนองต่อความเป็นเหตุและผลของการและการนั้นมันก็ยังเป็นสิ่งที่เรารู้สึกไม่ได้โดยทางอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายและมโนความนี้นั่นเองถ้าเราทราบความเป็นจริงของนี้เราต้องทางความสงบเงียบสงบอยู่ในภาวะแห่งความไม่มีอะไรในขณะนั้นพวกเรากำลังเดินอยู่แล้วในทางแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายโดยแท้จริงดังนั้นเราควรเตือนจิตซึ่งหยุดอยู่บนความไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้นเมื่อห้าทั้งห้าซึ่งประกอบกันขึ้นเป็นวิญญาณมันเป็นของว่างเปล่าเพราะว่าเมื่อธาตุทั้งสี่ทางในกายนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งซึ่งประกอบกันขึ้นเป็นตัวเราจิตจึงแท้นั้นมันมีรูปร่างและมันมีอาการมาไม่มีอาการไปธรรมชาติบนเท้าของเรานั้นเป็นสิ่งซึ่งหนึ่งซึ่งไม่มีการตั้งต้นสิ่งที่ตั้งเกิดและไม่มีการสิ้นสุดลงที่การตายแต่เป็นของสิ่งอยู่รวมและปราศจากการเคลื่อนไหวใดๆในส่วนเล็กจริงๆของมันทั้งหมดจิตของเรากับสิ่งต่างๆซึ่งแวดล้อมเราอย่างนั้นเป็นสิ่งเดียวกันเราสามารถทำความเข้าใจได้จากนี้จริงๆเราจะได้ลึกถึงความรู้แจ้งเห็นแจ้งบางทีรับเกี่ยวกับนั้นเราเป็นผู้ที่มีความท่องเที่ยวในโลกทั้งสามอีกต่อไปเราจะเป็นผู้อยู่ในโลกจะไม่มีการโน้มเอียงไปสู่การเกิดใหม่อีกแม้แต่นิดเดียวเราจะเป็นตัวเราเองตรงนั้นปฏิบัติความคิดความรู้จิตใจโดยเป็นสิ่งเดียวกับสิ่งนั้นถ้าเราจะรู้ถึงภาวะความที่มันมีอะไรสิ่งต่างๆอยู่กับเราฉะนั้นเรื่องที่เราทำมาที่เราทำผ่านนี้มันเป็นเรื่องข้างหน้าสัมโพธิเป็นที่ของการเป็นจงตรัสว่าไม่มีทางใดเลยที่ไม่เป็นในทางถ้าเราเข้าใจความจริงคนแล้วของหลอกลวงให้เราจะมีประโยชน์อะไรกับเราใจพยาจะที่ความรู้แจ้งที่จิตเป็นเหตุดังเดิมซึ่งเป็นพยาทุกถ้าเราสามารถทำความเข้าใจว่าทุกขธรรมและสิ่งที่ถูกทำที่จิตโลกเป็นของจริงเดียวกันนั่นแหละจะนำเราไปสู่ความเข้าใจอันลึกซึ้งอยู่ลึกลับที่เราต้องพูดก็โดยความเข้าใจอันนี้เองพวกเราจะได้เรียนสาต่อสัจธรรมที่แท้จริงโดยตัวเราเองสัจธรรมจะรู้ถึงของเรานั้นมันไม่ได้หายไปจากเราแม้ในขณะที่เรากำลังหลงผิดอยู่ด้วยอวิชชาเราไม่ได้รับกลับมาในขณะที่เรามีความสัตย์รู้มันเป็นธรรมชาติของสุตตะตาในธรรมชาตินี้มันมีทั้งอวิชชามันมีทั้งสมาธิมันเป็นอยู่ในความว่า
จะถึงเนื้อหาอันแท้จริงของจิตหนึ่งนั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วอารมณ์ต่างๆที่จิตของเราหรือการเปลี่ยนต่างๆนั้นทางและกายหรือทางจะเป็นสิ่งที่อยู่ภายนอกของความว่างนั้นได้อย่างไรโดยหลักทางและความว่างนั้นเป็นสิ่งซึ่งปฏิบัติมิติต่างๆแห่งการสิ่งและที่ปฏิบัติดีปฏิบัติบังปฏิบัติอวิชชาและปฏิบัติสมาธิก็จะต้องทำความเข้าใจอย่างเข้าใจก่อนว่าแท้จริงแล้วไม่มีอะไรเลยไม่มีนิสสัมมันไม่มีพุทธะทั้งหลายเพราะว่าในข้างล่างนี้ไม่มีอะไรเป็นจุดอยู่แม้เท่าเป็นคนที่เล็กที่สุดอันจะเป็นสิ่งซึ่งจะมองเห็นได้โดยทางนิสิตรู้กฎทางการจริงและที่เลยมันไม่ต้องอาศัยอะไรและไม่จิตมองอยู่กับสิ่งใดมันเป็นความงามที่ไร้เป็นดีเป็นสิ่งซึ่งมีอยู่ได้โดยตัวมันเองและเป็นสิ่งสูงสุดที่ไม่มีอะไรสั่งขึ้นมันเป็นทุกข์ใจที่อยู่เนื้อการศีรษะทั้งตัวเสียจริงๆเราย่อรู้ถอดด้วยฌานนักจิตอยู่จังหวะส่วนจังหวะไทยนี่สงบคงอยู่ตัวจึงมีชีวิตและไม่มีชีวิตในจักรวาลมีนับไม่ถ้วนรวมแล้วมีรูปนามสองอย่างเท่านั้นนามเดิมก็คือความว่างของจักรวาลเข้าคู่กันเป็นเหตุเกิดตัวอวิชชาเกิดตัวก่อที่ได้มีรูปที่นั้นต้องมีนามที่ได้มีนามที่นั้นต้องมีรูปนามรวมกันซึ่งเหตุเกิดปฏิกิริยาเปลี่ยนแปลงต่อการและเกิดการเวลาขึ้นคือรูปยังมีการดึงดูดซึ่งกันและกันซึ่งเป็นเหตุรูปของเรามันก็ตัวเองความเข้าใจคือควรเราได้ต้องมีนามความว่างกันระหว่างรูปคนเราว่าเมื่อสภาวะการเป็นแบบนี้สัมปชัญญะของวัตถุต่างๆมีชีวิตและไม่มีชีวิตจึงต้องเปลี่ยนแปลงเป็นไปอย่างเกิดบัตรที่ต่อทุกนาทีไม่มีวันหยุดนิ่งให้คนเป็นปัจจุบันที่ยานได้จิตวิญญาณจะเกิดมาจากรูปนามของจักรวาลถ้าเป็นมายาหลอกลวงแล้วเปลี่ยนแปลงให้คนหลงจากรูปนามมีชีวิตส่วนมาเป็นรูปนามมีชีวิตจากรูปนามมีชีวิตมาเป็นรูปนามมีชีวิตที่มีจิตวิญญาณแล้วจิตวิญญาณก็เปลี่ยนแปลงแยกออกจากกันไปให้เหลือเป็นนามว่าที่ปัจจุบันนี้เป็นจิตที่แยกของการหลอกลวงของรูปนามเป็นเหตุเกิดรูปนามของจักรวาลเป็นเหตุเกิดรูปนามที่พบต่างๆตลอดดวงตานับไม่ถ้วนและไม่มีที่สิ้นสุดรูปนามที่พบต่างๆเป็นเหตุเกิดรูปนามรูปนามที่เป็นเหตุเกิดรูปนามจากส่วนใดได้ที่เรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตความจริงรูปนามจะมีชีวิตที่ไม่มีชีวิตมันจะเคลื่อนไหวได้เพราะมีรูปกับนามที่มีสิ่งที่ไม่เกิดปฏิกิริยาอยู่ในตัวให้เคลื่อนไหวตัวการและเปลี่ยนแปลงเรามองโดยการเมื่อไม่เห็นที่เรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตในรูปนามของชีวิตเปลี่ยนมาเป็นรูปนามของสัตว์เป็นจิตตั้งต้นชีวิตของสัตว์และเป็นเหตุให้เกิดจิตวิญญาณการแสดงเคลื่อนไหวเป็นเหตุให้เกิดธรรมสัตว์ชั้นแรกที่ได้สร้างความชั่วสัตว์กินสัตว์และความโกรธโลภหลงตั้งเหตุปัจจัยที่นอกภายในที่ไม่กระทบการที่สัตว์แสดงมีตาหูจมูกลิ้นกาย5อย่างไปกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส5อย่างแล้วเอาตะเข้ามาประทับบรรจุบันทึกถ่ายภาพติดอยู่กับรูปประมาณหนูสิ่งเป็นสกุลรูปไปอยู่ในความว่างเราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาลายที่แฝงอยู่ในความว่างขัดระหว่างตาหูจมูกลิ้นกายคล้ายได้หมดสิ้นเมื่อสัตว์ชราเกิดนี้ในตายลงมีการชั่วอย่างเดียวเป็นเหตุให้สัตว์ต้องเกิดอีกเพื่อสัตว์ต้องใช้นี่เกิดการชั่วที่จะทำไว้ถ้าสัตว์เกิดขึ้นมาแล้วให้ยอมใช้นี่เกิดกันใหม่มันกลับเพิ่มนี่เป็นเหตุเกิดที่คูณจนปัจจุบันในชาตินี้ดังนั้นแรงงานการชั่วที่ประชาติอยู่ในสกุลรูป5 กองตลอดเพศภูมิเป็นสกุลรูปที่อยู่ใน5 กองนั้นจะเกิดหมุนรวมกันเข้าเป็นรูปประมาณรูปกลมคงรูปอยู่ได้ด้วยการหมุนรอบตัวเองที่หยุดนิ่งเป็นผู้หายจิตใจใส่อยู่ในข้างในเรียกว่ารูปปัญญาหรือจะเรียกรูปถอดก็ได้ก็ถอดมาจากตาว่างขันรูปอย่างนั่นเองซึ่งเป็นสกุลรูปแฝงอยู่ในข้างล่างสายหมุนของรูปอยู่นั้นไม่มีเทพเจ้าองค์ใดขาดสายใดนอกจากนิพพานเท่านั้นเรื่องการแสดงกรรมของสัตว์ที่ประทับอยู่ในสกุลรูป5 กองส่วนการแสดงธรรมของสัตว์ที่ประทับอยู่ในรูปสกุลรูปตาหูจมูกลิ้นกาย5 กองนั้นรวมกันเข้าเรียกว่าจิต
จึงมีสำนักงานของจิตติดอยู่ในวิญญาณ5กองรวมเป็นที่ทำงานของจิตกลางและติดต่อกับตาหูจมูกลิ้นกายภายนอกซึ่งเป็นสื่อติดต่อของจิตดังนั้นจิตกับวิญญาณจึงไม่เหมือนกันจิตเป็นตัวรู้นึกคิดส่วนวิญญาณเป็นผู้หายจิตอาศัยอยู่และวิญญาณพานะพาจิตไปเกิดที่จะไปไหนก็ได้เป็นชีวิตศึกษารูปสุขุมรูปที่ทอดมาจากรูปหยาบมีรูปเหตุผู้มีอรูปตาหูจมูกลิ้นกายอยู่ในวิญญาณร้ายได้เป็นเหตุเกิดสืบต่อภพชาติต่อไปเมื่อสัตว์ตายชีวิตร่างกายหยาบของภพชาตินั้นก็หมดไปตามอายุขัยชีวิตร่างกายหยาบของภพภูมิชาตินั้นส่วนที่แท้รูปปรมาณูวิญญาณจะไม่ตายทลายตามจะต้องไปเกิดตามภพภูมิต่างๆตามเหตุปัจจัยมันเป็นปัจจัยมันมีวันเปลี่ยนไปโดยชีวิตแท้รูปเขาคือวิญญาณของเราตัวเองนี่เองเป็นเหตุให้จิตเกิดจากสืบต่อให้รับด้วยการภายนอกภายในที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจและจิตก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยที่มากระทบจะดีหรือชั่วก็สะสมเข้าไว้เป็นทุนเหตุเกิดเหตุดับให้ปรุงแต่งต่อไปจนกว่าการชั่วเหตุเกิดจะหมดไปที่ชั่วเข้าวิญญาณก็จะจุดการหมดรูปสุขรูปวิญญาณซึ่งเกิดมาจากการชั่วสืบต่อมาจากชาติแรกเกิดก็จะสลายแยกออกจากกันไปก็รูปอยู่ไม่ได้มันก็กระจายไปส่วนจิตกรรมปิธรรมะที่ติดอยู่กับวิญญาณมันก็กระจายไปกับรูปปรมาณูของเรือแต่ของว่างที่ขั้นช่องว่างของรูปปรมาณูทุกๆช่องฉะนั้นโดยพระเจ้ารูปปรมาณูข้างล่างนั้นจึงบริสุทธิ์และสะอาดรวมเข้ากับความบ้านปัจจุบันของจักรวาลรวมเข้าเป็นหนึ่งเรียกว่านิพพานรวมสร้างชีวิตพุทธศาสนาก็เกิดเป็นชีวิตอย่างบริบูรณ์ดังพระประสงค์และพระพุทธองค์จึงละวิขวตัณหานั้นจะได้สู่อนุบาทเป็นนิพพานคือเป็นผู้หมดสิ้นทุกข์ตัณหาเป็นผู้ดับรอบโดยลักษณะการแห่งอนุบาทวิเศษนิพพานของพระพุทธองค์ก็คือลำดับแรกก็ต้องเจริญฌานจิตชนิดเข้าไปจนถึงสัญญาวิญญาณจิตนิโรธหมายความว่าเข้าไปดับตึกสุดอยู่ในอรูปฌานในวาระแรกนั้นพระองค์ยังไม่ได้ดับขันธ์ต่างๆให้สิ้นชนิดเป็นเด็ดขาดแต่อย่างใดยังเพียงเข้าไปเพื่อส่งกระบวนการแห่งการสู่นิพพานหรือนิโรธเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตพูดง่ายๆก็คือสู่สิ่งที่พระองค์ได้สร้างในภาพเพียงก่อเป็นทางเป็นแบบอย่างไว้เป็นครั้งสุดท้ายเสียหน่อยซึ่งเรียกได้ว่าสิ่งนั้นเกิดมาจากที่พระองค์ได้ยอมอยู่กับผีทุกข์อันเป็นที่ทิพย์อันเป็นที่ทุกข์สิ่งนึกธรรมดาผู้มีจิตหยาบเกินกว่าที่สัมผัสมันว่าเป็นทุกข์และกระบวนการกระทำจิตตนให้ถึงสัญญาเวทจิตในโลกนี้นั้นเป็นกระบวนการที่พระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าพระผู้เป็นยอดแห่งศาสนาในโลกนั้นที่ทรงคุณพบทรงนำมาดีแผ่เผยแจ้งออกสู่สัตว์โลกไปพึงปฏิบัติตามเมื่อสอนจริงซึ่งสุดท้ายนั้นแล้วจึงได้ถอยกลับมาสู่ว่าตนคือปุถุมชาแล้วจึงได้ตัดสินประทัยสุดท้ายเสด็จตัดกันต่างๆไปทีละขั้นวิญญาณภายในชีวิตร่างกายนั้นได้ดับไปเสียตั้งแต่กำลังจะเข้าสู่ปุถุมชานานแล้วเพราะต้องดับสังขารขันธ์และสังขารธรรมชั้นแรกที่ก่อนวิญญาณขันธ์จึงได้ดับดังนั้นจึงไม่มีเชื้อใดเหลืออยู่ให้วิญญาณขันธ์ที่หยาบนั้นเริ่มดับสังขารขันธ์และกายกรรมชั้นในทันที่ส่งผลให้ก็เกิดวิภวตัณหาได้ในชั้นหนึ่งที่ก่อนจะมีเรื่องขึ้นสู่ทุติยชาติแล้วจึงดับสัญญาขันธ์เรื่องขึ้นสู่ตติยชาติเมื่อเริ่มดับสังขารขันธ์และสังขารธรรมชั้นในสู่จิตที่จะเป็นเรื่องขึ้นสู่จิตติชาติก็มีแต่เวทนาการสุดท้ายชีวิตนั่นคือลักษณะการชั้นสุดท้ายของการจะดับสิ้นไม่เหลือเมื่อร่างกายสังขารขันธ์และสังขารธรรมใจสุดท้ายที่มีอยู่ทั้งสิ้นแล้วก็มาดับเวทนาขันธ์อันเป็นจิตขันธ์ที่นำขันธ์ที่มีจิตอยู่ในคือพระองค์กับจิตเฉยก่อนแล้วจะได้ออกจากปฏิจจชาติพร้อมกับดับจิตขันธ์ที่นำขันธ์สุดท้ายจริงๆของพระองค์เสียลงตรงนั้นเมื่อพระองค์เข้าสู่นิพพานอยู่ตรงนี้นั่นคือพระองค์ดับเวทนาขันธ์มาทวารจิตตื่นหรือวิธีจิตอันเป็นปกติของมนุษย์เพื่อพร้อมทั้งสติและสัมปชัญญะให้ได้รู้ภาวะอื่นใดครอบงำเป็นภาวะจงใจให้ถูกภาวะใดครอบงำผ่านให้ลงไหลใดๆทั้งสิ้นเป็นภาวะให้ตนเองอย่างบริบูรณ์เมื่อเวทนาขันธ์สุดท้ายจะแท้จริงๆให้ถูกทำลายลงอย่างชนิดจึงเป็นผู้บริสุทธิ์หมดสิ้นแล้วจึงสังขารธรรมและหมดเชื้อจิตขันธ์ด้วยการขันธ์ทั้งปวงไปในกระบวนการที่เหลือคนถึงจะรู้ขันธ์นั้นจะมีชีวิตนั้นไม่ได้แน่เพราะรู้ไม่ใช่ชีวิตหากสิ่งหนักเสียแล้วก็คือแท่นคือก้อนวัตถุหนึ่งนั้นเท่านั้นเอง
มันแล้วคือลำดับฌานที่เป็นอริยเทระจาเป็นนับสั่งจิตกรรมไปดูเป็นวิธีการดับจิตแท้ดับจิตโดยพระองค์เป็นผู้ทำเองที่ด้วยการสอนของพุทธะทั้งหมดมีวัดนี้ก็คือการพอให้พุทธจิตนั้นผลิตออกมาให้เราปรากฏเห็นแค่นั้นเองเพียงแต่เราทำนั้นว่าจากความคิดปรุงแต่งต่างๆซึ่งก็จะนำไปสู่การเกิดและการดับกิจการและนำไปสู่ความทุกข์เดือดร้อนใจสงสารโลกและโลกอื่นไปสิ้นเชิงเท่านั้นเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีวิธีปฏิบัติเพื่อการตรัสรู้และอะไรทั้งนั้นหลายชนิดเลยคำสอนของพุทธะทั้งหมดมีวัตถุประสงค์ข้อนี้เพียงข้อเดียวคือภาพพวกเราข้ามขึ้นให้ผลเสียจากภูมิแห่งความคิดแบบนี้ถ้าเราหยุดความคิดเราหยุดความคิดของเราได้สำเร็จแล้วประโยชน์อะไรเกิดตั้งทั้งหลายที่พุทธะได้สอนไว้นี่หมายถึงสามารถปฏิบัติจนหยุดคิดของความคิดของแต่งต่างๆเสียได้ไม่มีอะไรสามารถตรงให้จิตคิดไปตามอำนาจกิเลสตัณหาได้อีกต่อไปเป็นจิตที่ว่างจากสิ่งปรุงแต่งและความคิดทั้งปวงนั่นแหละเป็นตัวธรรมหรือพุทธะหรือธรรมชาติที่เราแท้อยู่ในความเป็นเช่นนั้นของเรานั้นถ้าเราสามารถทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วคำพูดของมนุษย์ไม่สามารถหวานล้อมหรือเปิดเผยมันได้ความจะรู้คือความไม่มีอะไรในใจลึกซึ้งผู้ซึ่งได้ใจรู้แล้วไม่พูดออกไปรู้อะไรโดยสิ่งนี้มันอยู่เหนือคำพูด